สวัสดีนะคะทุกท่านวันนี้ผมพีซีทีวีวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ผมไปเจอที่ทะเลนะครับก็จริงมันนานมากแล้วแต่ผมก็ยังคงจะเอามาเล่านะคือตอนนั้นอะผมว่าน้ำเล่นอยู่นะแล้วแม่งมีคนขี้เยี่ยวแถวนั้นแล้วผมเห็นด้วยคือผมแบบแม่งแบบผมจะต้องพูดว่าไงดีวะโอ้ my god มันเป็นเรื่องจริงนั่นแหละสภาพกลัวใช่ไหมมันเป็นสภาพใช่ไหมพวกมึงใช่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 เพื่อนกูก็บอกใช่กันทั้งนั้นเลยสัตว์เอ้ยก็ไม่ชอบก็ไม่ชอบมากเลยนะแม่งขี้เยี่ยวแถวนั้นอ่ะใครไม่จะไปชอบวะก็ใช่ก็ก็ประมาณนี้นะแม่งขี้เยี่ยวแถวนั้นอ่ะแล้วกูเด็กนะทะเลด้วยนะอัปรีมากไม่พอนะทุกคน